ทุกๆวันมีไอเดียมากมายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสังคมหรือโลกผุดขึ้นมาในหัวของพวกเราหลายครั้งเป็นไอเดียเรียบง่ายที่เราได้แต่คิดว่าเฮ้ยถ้าทำได้เนี่ยโคตรเจ๋งเลยนะไม่ได้ยากมากด้วยปัญหาคือคำถามถัดจากไอเดียบันเจิดเหล่านี้มักจะตามมาด้วยแต่ต้องใช้เงินเยอะอยู่ฮะเสียดายจังหรือถ้ามันมีใครหรือองค์กรไหนทำเรื่องนี้นะคือพร้อมโอนเงินให้เลยเครียดไอเดียมหัศจรรย์นับหมื่นนับแสนจึงระเหยไปในสายลมเพราะไม่มีเม็ดเงินมาขับเคลื่อนหรือไม่มีใครที่เรากล้าเอาเงินไปฝากฝังให้ขับเคลื่อนตอนนี้นี่แหละที่การระดมทุนจะเข้ามาในบทสนทนาสำหรับหลายคนคำว่าการระดมทุนเป็นศัพท์หลอนๆที่ถ้าทำได้ก็จะอยู่ให้ห่างความคิดว่าเราต้องเอ่ยปากขอเงินหรือเป็นฝ่ายถูกขอเงินนั้นน่าหนักใจ Shut up! Shut up! Shut up! และพวกเราก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ที่น่าขยงเกี่ยวกับการระดมทุนบ้างสักครั้ง2 ครั้งในชีวิตบางทีมาจากพนักงานฝึกแอคทีฟที่ตั้งบูธระดมทุนตามห้างอาจมาจากรุ่นพี่ในมหาลัยที่เชิญชวนแกมบังคับอาจจะมาจากเพื่อนบ้านในรูปของการทำบุญหรือบางทีอาจจะมาจากคำขอของใครสักคนในชีวิตที่เราปฏิเสธได้ยากยังไม่นับว่ามีความเข้าใจเกี่ยวกับการระดมทุนที่อาจจะเป็นปัญหาเพราะสำหรับบางคนได้ยินคำนี้ก็จะพูดมาเลยว่าระดมทุนเหรอถ้ามีแรงจะมาตั้งแคมเปญระดมทุนกันจริงจังขนาดนี้ทำไมไม่เอาความสามารถนั้นไปทำธุรกิจวะทำธุรกิจสิเปลี่ยนโลกของจริงซึ่งก็น่าแปลกที่คนเราจะค่อนข้างมีปฏิกิริยาต่อต้านกับการระดมทุนแบบไม่แสวงผลกำไรแต่จะรู้สึกต่อต้านน้อยกว่าถ้ามันเป็นการระดมทุนทางธุรกิจเอาเข้าจริงแล้วการระดมทุนไม่ได้เป็นแค่การแบมือขอเงินเพราะการจะเปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพเราต้องมีทรัพยากรและการเปลี่ยนแปลงสังคมหลายๆครั้งไม่จำเป็นต้องแสวงหากำไรจากมันบางอย่างหากำไรไม่ได้และหลายอย่างก็ไม่ควรมีการหากำไรเกิดขึ้นแต่ต่อให้ไม่มีกำไรการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ยังจำเป็นกับสังคมการระดมทุนคือการสร้างทรัพยากรที่จำเป็นเพื่อการเติบโตและการยืนระยะได้ของขบวนการเคลื่อนไหวเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมในรูปแบบหนึ่งเม็ดเงินเป็นแค่กระบวนการเพื่อผลลัพธ์ปลายทางของภารกิจแต่เราจะทำยังไงให้การระดมทุนของเราไม่ได้จบแค่การแปะเลขบัญชีธนาคารเปล่าประกาศโปรเจกต์ลงบนโซเชียลมีเดียรอให้คนใจดีสักคนโอนเงินเข้ามาหรือวิ่งเข้าหาองค์กรนั้นองค์กรนี้แล้วก็หวังว่าเขาจะถูกใจไอเดียของเราจะทำยังไงไม่ให้โครงการที่หมายมั่นปั้นมือจบลงหลังจากเงินถูกใช้ไปหมดหรือทำยังไงไม่ให้เงินที่เรามอบให้กับการระดมทุนจมหายไปกับโครงการระยะสั้นการระดมทุนที่มีประสิทธิภาพจึงต้องเป็นการทำงานระยะยาวเพื่อสร้างความสัมพันธ์และจะสร้างความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องได้เราต้องมีเรื่องเล่ากับวิธีการเล่าที่สร้างสรรค์พอจะเชื้อเชิญผู้คนที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันให้กล้าควักเงินออกมาเพื่อเป้าหมายล้อมรวมเจตจำนงของคนให้เงินและคนทำงานสมมุติว่าเรามีสุดยอดโปรเจกต์จะสร้างสวนหย่อมกลางเมืองอยู่ในมือและมีเศรษฐีวัยกลางคนที่เพิ่งจะมีลูกน้อยแบเบาะอยู่ร่วมชุมชนกับเราคำพูดแบบไหนดีกว่ากันระหว่างพี่ครับผมมีไอเดียสวนหย่อมสุดยอดเลยผมมีทีมงานทำพร้อมเลยผมขาดแค่เงินผมมาขอทุนก้อนหนึ่งพี่ไปทำได้ไหมครับกับพี่ครับผมและเครือข่ายนักออกแบบภูมิทัศน์อาสาเนี่ยอยากพัฒนาที่รกร้างในชุมชนของเราตรงนั้นน่ะให้เป็นสวนหย่อมใกล้บ้านเพราะลูกของพี่น้าเล็กพี่นุและคนอื่นๆในชุมชนของเราเป็นเด็กได้แค่ครั้งเดียวพวกเราก็ต้องการให้เด็กๆได้วิ่งเล่นเติบโตในพื้นที่ปลอดภัยใกล้บ้านใช่ไหมครับเราต้องการเงิน2 ล้านบาทสำหรับทำโครงการนี้และเรายังขาดอยู่อีก 500,000 บาทในส่วนของงบซื้อต้นไม้ผมเลยมาชวนพี่สนับสนุน 300,000 บาทเพื่อทำสวนหย่อมในชุมชนของเราให้เป็นจริงกันครับพี่แล้วถ้าโครงการมีความคืบหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับพี่เห็นไหมว่าการระดมทุนนั้นคือการเล่าเรื่องการรับฟังและการสร้างความไว้วางใจทำให้ผู้สนับสนุนของเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนี้เป็นผู้ร่วมลงแรงและไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ตู้ ATM เดินได้การมีส่วนร่วมหรือความไว้วางใจก็เป็นทรัพยากรแบบหนึ่งเหมือนกันดังนั้นการระดมทุนมีสมการง่ายๆก็คือการมีส่วนร่วมบวกการเล่าเรื่องและบวกการติดตามผลคำถามแรกเมื่อเราจะเริ่มระดมทุนกันก็คือใครเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินของเราได้บ้างใครเนี่ยเราแบ่งผู้สนับสนุนทางการเงินออกเป็นกลุ่มต่างๆได้ประมาณนี้ผู้สนับสนุนระดับชุมชนและคนทั่วไปสมมุติเราจะทำอะไรสักอย่างแถวๆชุมชนอาจเป็นคนแถวบ้านที่เราคุ้นเคยหรือเพื่อนฝูงที่ใส่ใจในประเด็นที่เราทำเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนคนที่เรารู้จักมักจีจริงๆผู้สนับสนุนในโลกดิจิทัลคนในโลกออนไลน์ที่เราก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างอาจจะไม่เคยเห็นหน้าแต่ติดต่อสื่อสารกันบนแพลตฟอร์มออนไลน์หรือเข้าหาแคมเปญระดมทุนของเราคนเหล่านี้อาจไม่ได้รู้จักตัวตนของเราเลยแต่เขาสนใจในประเด็นหรือถือชุดคุณค่าเดียวกันกับเรา
ผู้สนับสนุนระดับสถาบันหลายครั้งเวลาเราพูดถึงการระดมทุนก็มักจะได้รับคำแนะนำว่าลองเขียนไปขอที่มูลนิธิขอสถานทูตขอองค์กรระหว่างประเทศหรือหน่วยงานพวกนี้ดูสิสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันสอดคล้องกับประเด็นที่พวกเขาสนใจนะผู้สนับสนุนแต่ละกลุ่มมีบทบาทสำคัญต่างกันถ้าเรารับรู้มองเห็นและเข้าใจการสนับสนุนจากหลายประเภทนี้เราก็จะสร้างกลยุทธ์ระดมทุนที่ยืดหยุ่นและมีพลังได้มากขึ้นจังหวะไหนควรเข้าหาใครที่เราขอแรงสนับสนุนได้หลายครั้งพอเรารู้ว่าใครเป็นผู้สนับสนุนเราก็ง่ายไปเปราะหนึ่งละที่ยากถัดมาคือการแบ่งทีมกันทำงานใช่แล้วได้ยินไม่ผิดการทำงานระดมทุนเป็นงานใหญ่ยากมากที่จะทำงานระดมทุนสำเร็จด้วยตัวคนเดียวและเป็นงานที่คนในองค์กรต้องช่วยกันปั้นขึ้นมาหลักๆเนี่ยบทบาทสำคัญที่ต้องมีในการระดมทุนได้แก่นักยุทธศาสตร์ฟีลเหมือนผอ.แคมเปญกำหนดแผนและเป้าหมายในภาพรวมนักวิจัยรวบรวมข้อมูลเพื่อหาแหล่งทุนหรือคนที่มีโอกาสจะมาให้เงินเรานักเล่าเรื่องออกแบบสตอรี่เอาไว้ดึงดูดผู้สนับสนุนนักขายเอาเรื่องราวของนักเล่าเรื่องไปสื่อสารไปเชิญชวนต่อผู้ประสานงานเป็นทีมจอแจ๊ไว้คอยพูดคุยกับเครือข่ายผู้สนับสนุนและพันธมิตรต่างๆนักออกแบบผลิตสื่อต่างๆที่จำเป็นสำหรับการสื่อสารแล้วก็ยังมีตำแหน่งอื่นๆอีกที่จะช่วยทำงานเป็นทีมให้การระดมทุนเกิดขึ้นได้จริงและยั่งยืนจะทำงานสเกลนี้ได้ก็ต้องทำทั้งองค์กรพอเราเปิดให้คนทั้งองค์กรมามีส่วนร่วมกับงานระดมทุนภาระงานหาเงินเข้าองค์กรก็กระจายตัวความเหนื่อยล้าลดลงโดยเฉพาะกับองค์กรขนาดเล็กยิ่งกระจายงานแบบนี้ยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของความสำเร็จจากการระดมทุนร่วมกันเพราะสุดท้ายแล้วความฝันจะใหญ่โตแค่ไหนโครงการจะสร้าง Impact ได้มากแค่ไหนมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นถ้าไม่มีคนมาจ่ายบินให้กับค่าใช้จ่ายรายทางระหว่างนั้นเราจึงต้องจริงจังกับการระดมทุนให้เท่ากับที่เราจริงจังในโครงการที่เราอยากจะทำจริงอยู่มันมีการเอ่ยปากขอเงินแต่การขอเงินเป็นแค่พาร์ทหนึ่งของการสร้างความเปลี่ยนแปลงและมันไม่มีอะไรน่าหนักใจกับการเอ่ยปากขอเงินเช่นนี้เราไม่ได้ขอเงินเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเองเราขอเงินเพื่อทำอะไรที่มีความหมายและวางอยู่บนความเชื่อที่ทั้งเราและผู้สนับสนุนก็ฝันถึงร่วมกันนี่แหละที่เราเรียกว่าการระดมทุนและนี่เป็นการขอเงินที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว